วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กลอดช่องค่ะ สูตรเค้กฮอตฮิตในช่วงนี้เลย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา ก็จะวอร์มไฟไว้ที่ 170 องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะตัวเค้กจะใช้เป็นสูตรชิฟฟ่อนนะคะขั้นตอนแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองค่ะจากนั้นก็มาผสมส่วนผสมของไข่แดงก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดและน้ำมันพืชสูตรนี้จะใช้เป็นกลิ่นใบเตยนะคะใส่กลิ่นใบเตยลงไปตามด้วยสีเขียวเล็กน้อยใช้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กและผงฟูลงไปบนที่ร่อนจากนั้นร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมจนกระทั่งหมดผงแป้งค่ะเมื่อร่อนจนหมดผงแป้งแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะเสร็จแล้วก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวที่เราแยกไว้จำนวน3ฟองเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีฟองหยาบเล็กน้อยใส่ครีมออฟกระทะลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายจะแบ่งใส่3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิแล้วก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศต่อไปนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมด้วยความเบามือจะแบ่งไข่ขาวมาผสม3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็จะต้องคนตะล่อมด้วยความเบามือถ้าเราทำแรงก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มได้ค่ะบางท่านอาจจะถนัดด้วยการใช้ไม้พายคนตะล่อมก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้นี้ไปใส่ถ้วยกันค่ะวันนี้จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 6002 นะคะจะตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยหนัก45 กรัมค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆทำแนะนำให้ใส่ประมาณ40 กรัมนะคะจะได้พอดีจะทำได้9ถ้วยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆตักในปริมาณ40 กรัมก็น่าจะได้ประมาณ10ถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยนะคะจากนั้นก็นำเข้าเตาอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาประมาณ18 นาทีโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาค่ะวิธีการเช็คสุกถ้าเราใช้นิ้วจิ้มลงไปแล้วเค้กเด้งกลับมาไม่จมก็คือสุกแล้วค่ะนำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาทำหน้าลอดช่องกันค่ะใส่แป้งกวนไส้ลงไปในน้ำกะทิส่วนที่1แล้วก็คนให้เข้ากันจนแป้งกวนไส้ละลายดีเมื่อแป้งกวนไส้ละลายดีแล้วจะใส่ผงวุ้นลงไปแล้วก็แช่ทิ้งไว้พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปนำกะทิส่วนที่2มาตั้งไฟใส่น้ำตาลทรายและน้ำตาลมะพร้าวลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยจากนั้นจะเปิดไฟอ่อนแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะเคี่ยวกะทิและน้ำตาลไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลมะพร้าวละลายขั้นตอนนี้จะใช้ไฟอ่อนนะคะเพื่อน้ำตาลละลายดีแล้วจะใส่กะทิส่วนที่1ที่เราผสมแป้งกวนไส้ไว้ลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นถ้าเจอผงวุ้นเป็นก้อนก็ต้องจัดการให้เขาละลายให้หมดเมื่อส่วนผสมข้นจนได้ที่แล้วต่อไปจะปิดไฟแล้วก็ใส่ลอดช่องลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ให้อุ่นเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วจะใส่45 กรัมเขาจะสูงเท่ากับปากถ้วยพอดีซึ่งมันจะทำให้ไม่มีพื้นที่สำหรับใส่หน้านะคะจัดก็เลยใช้ไม้พายกดลงไปค่ะเสร็จแล้วก็ตักหน้าใส่ลงไปจนเต็มถ้วยอย่าตักเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเขาจะล้นค่ะใส่ในปริมาณที่พอดีแล้วก็กลิ้งให้ทั่วใส่หน้าครบทุกถ้วยแล้วจะนำไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ2 ชั่วโมงค่ะก็จะได้เป็นเค้กลอดช่องหน้านิ่มหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะตัวเนื้อเค้กชิฟฟ่อนใบเตยจะมีความนุ่มแล้วก็หอมเมื่อราดหน้าลอดช่องลงไปก็มีความอร่อยที่ลงตัวค่ะ
ในส่วนของหน้ารสช่องถ้าใครชอบหวานน้อยก็สามารถลดน้ำตาลลงได้ทำเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้สามารถเก็บไว้ได้ 2-3 วันถ้าแช่ตู้เย็นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ